สวัสดีนะครับพาชมบรรยากาศสวยๆงามๆกันต่อนะครับนี่ครับผมบรรยากาศน้ำตกสวยๆนะครับน้ำใสนะครับผมเป็นสีเขียวแต่ว่าใสอยู่นะครับนี่ครับผมสวยงามเลยนะครับน้ำตกครับสวยงามมากเลยครับผมนี่ครับอากาศเย็นๆนะครับผมนี่ครับเห็นแล้วสบายตามากเลยครับผมสวยงามจริงๆนะครับ